นี่แป้งวันนี้จะไปไหนวันนี้จะไปชยาเสียงดังหน่อยไม่ได้ติดไมค์เอาล่ะวันนี้ไปชยาแต่ว่าไปไหนบ้างไม่รู้ เพราะว่าต้องแล้วแต่หม่อมแม่ว่าสรุปว่าไปไหนบ้างแล้วก็มาเที่ยววัดพักอะไรนะมาเที่ยวพระธาตุชัยยานแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปภูมิเรียงต่อคือถ้าอย่างเงี้ยก็เราก็ต้องมาทำบุญอะไรกันบ้างอะเนาะคิดว่ามาทำบุญแค่นี้จะขึ้นมาจากข้างล่างได้เหรอก็ขึ้นมานิดนึงตอนนี้นะครับมาดูผ้าไหมพรมเรียงนะครับคณะทัวร์ไม่รู้เดินหายไปไหนแล้วคณะทัวร์บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเดินไปประเด็นเราก็คิดว่าพี่ฟิล์มรู้ว่าผ้าไหมพรมเรียงอ่ะเขาขายกันตรงไหนเมื่อกี้หลงไปอีกซอยนึงอ๋อนี่ไงขอให้เดินทะลุปะวะเคยมาครั้งแรกเดี๋ยวอันนี้เขากำลังทอผ้าไหมกันเลยครับสวัสดีครับแม่จริงต้องลองทำเองน่าจะลายเป็นแบบจากลายภูมิเรียงจะไปกลายเป็นลายอื่นนะยากนะเพราะว่าต้องมีเท้าเหยียบข้างล่างอะไรอีกนี่ค่ะคอหนุดสดเลยดูเหมือนจะง่ายนะคะแค่แบบโยนไปอันนี้ถ้าพี่แป้งทำนี่ทำได้ไหมน่าจะเป็นลายอื่นแหละซื้อไปเล่นที่บ้านสักตัวไหมน่าจะเป็นลายอื่นตัดเป็นชุดเป็นชุดผ้าไหมเล็บเป็นเลี้ยงนะลายสวยนะใหญ่ได้แล้วได้แล้วเหรอคะสีนี้สวยมากเลยนี่นะแล้วก็ไม่ได้แพงนะไม่ได้แพงเลยดูสิเขาอ้วน3 ถุงตอบหน่อยผ้าไหมตอบหน่อยผ้าไหมไม่นะมีลายเยอะมากนะฮะนี่เป็นลายของชัยยานะราคาก็ไม่ได้แพงเลยนะครับดูสิตรงนี้จะเป็นแบบเครื่องจักรอุตสาหกรรมใช่ก็จะแบบว่านี่แบบสมัยใหม่นะครับก็จะให้ขึ้นมีอุปกรณ์นี่ก็แมวพรมเรียงเนี่ยคือเคยเห็นแต่หลอดได้ที่มันเป็นแบบข้างบนก็กลมอย่างข้างล่างกลมแต่นี้เป็นแบบหลอดได้อย่างเงี้ยเห็นนะหลอดหรือหัวหอมหลอดได้นะเธอนี่สิเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้เราเคยเห็นจะเป็นแบบข้างบนก็กลมข้างล่างก็กลมเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ น
านให้ฟังหน่อยครับอ่านให้ผู้ชมทางบ้านฟังหน่อย ไม่เอาดูสิดูเพราะว่ามันเยอะ อ่านนะครับอ่าน ที่นี่แน่เลยสาวไหม นี่ เครื่องอะไรนะ เครื่องอะไรนะสาวไหม ดูนะครับว่าสาวหรือแก่ สาวไหม เดี๋ยวไม่รู้มั่วถามแล้วนะเด็กชายาไม่ต้องรู้ดิ ไม่เกี่ยวเคยดูทีวีเหรอ นี่ไงมีจักรหลอดแล้วก็ปั๊บอุ้ย เนี่ยทำแล้วทำเสร็จแล้วไปทำเครื่องจักรใช่ไหมคะเพราะเนี่ยเครื่องนี้ตัวนี้สำคัญ ถ้าทำไม่ดีก็โอ้ยคิดก็เป็นหมื่น20,000เนี่ยต้องไอ้หมุนนี้แหละมันเป็นล็อกสีอะไร25หลา25หลาถ้าเกินถ้าได้24ก็ไม่ได้ไม่พอแล้วแหละ นี่ลายดอกไม้ ไม่ใช่ละ วันนี้เป็นไหมสีทองเลยนะครับ สวย อะไรนะทองนี่สิคือทองแบบ เป็นทองแวววับเลยอะ เหมือนทองคำอ่ะไข่ทองคำอันนี้ ไหมทองคำ ไหมทองค นี่ไงลำไยไหมทองค ำนี่ฮะ ำอันนั้นเข้าไหทองค อ๋อเหรอขอบคุณมากแกแต่สีสวยมากเลยนะ สีทองสวย ใส่แล้วจะแบบ ำนี่ไงใส่แล้วก็เหมือนที่คนนั้นที่เป็นเศรษฐีแขกไง ใช่ อันนี้น่าจะเป็นไหมที่เข้ามาตากนะครับ สีม่วงก็สวยนะที่ถ้าเราใส่น่าจะสวยนะดูสิขับผิวเรียบ นี่ไงแล้วก็เอามือไปม้วนๆแล้วก็เอาออกมาอ่า ได้เหรอ อันนี้เป็นผ้าไหมนะไม่ใช่ได้ ไปเล่นตรงนู้นนะ นี่ไงที่เวลาเขาไปม้วนโชว์ทำงานเขาเครื่องนี้ไป ถึงนี้แล้วอะเมื่อกี้ตอนแรกที่เรามาแค่ตรงนี้เองอะคือตอนเนี้ย วันหนึ่งทอได้ประมาณกี่เมตรนะครับ 2 วันผืนหนึงประมาณกี่เมตรอะ4 เมตร โอ้ก็วันละแค่2 เมตรนิดหน่อยเองโหนี่ใช้เวลานานมากเลยนะ อ๋อมันใช้ตอนทำลายใช่ไหมคะนี่นะนี่คือเป็นลายแล้วเห็นนะตอนแรกเนี่ยลายเนี่ยนี่สีทองนี่ดูเหมือนไม่เป็นลายนะนี่ก็ลายนะเนี่ยดูสิเหมือนจะไม่เป็นลายมันก็เป็นลายนะจ๊ะ นี่รายละเอียดมากเลยนะทำทีละเส้นเลยนี่เดี๋ยวมาชัยยาต้องพามาดูหนัง ใช่ดูนะ ดูหนังสองเรื่องควบ ต้องมีคนขาว ทองดีฟันขาวเคยดูบ้าง คอมเมนต์หน่อยนะครับ ช่วงนี้ช่วงขายของรับหมูกวัก หมูกวัก ไม่แมวกวักนะหนูกวักเลย เอาไปเลยเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยว ไปไหนเดี๋ยวไปไหนต่อครับ ข้าวค่ะ ที่ ไปกินข้าว ไปกินที่ พับคาซีฟู้ด ตอนนี้นะฮะก็มาถึงพับพลาซีฟู้ดปากแหลมเลยพอเจออาหารทะเลปากแหลมเลย เราจะไปกินหอยขาวกัน ต้มหอยขาวขึ้นชื่อมาก แล้วก็มีทอดมันปลาไม่ใช่ทอดมันกุ้ง ไม่ใช่ทอดมันปลาถูกแล้ว ยอมทำไมมีหลายทอดมันจังวะเอาง่ายๆมีหอยขาวอีกจริงๆมันจะมีลิงด้วยนะแต่วันนี้ไม่ออกมาตลาด ตรงนี้มีลิงด้วยเหรอ จำไม่ได้เหรอวันนั้นที่มันจะกัด หมาทะเล สวัสดี 3 ตัว บอกคุณจะนอนพวกมึงเนี่ยอะไรเนี่ยหอยขาว ในขาว นี่ถึงมันจะไม่ใช่สีขาวก็ตาม แต่ว่า ข้างในมันจะเป็นสีขาว ใช่ นี่เขาก็เลี้ยงตรงนี้เลยใช่ไหมแล้วก็เอาไปทำต้ม ใช่เนี่ยพวกเราก็จะเป็นฆาตกรเพราะว่า พวกเราเป็นคนสั่ง ชี้เลยจะเอาตัวไหน เนี่ยในหอยแครงเห็นไหมยังสดอยู่เลยเนี่ยยังแลบลิ้นแผลบๆ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอเราเอานิ้วไปอย่างนี้ใช่ไหมก็จะกวัด แล้วมันจะหนีบโดนนิ้วไหม ไม่โดนเราก็อย่าโม่กับหอยสิ คำว่าละคำวันนี้คำว่าโม่แปลว่าอะไรฮะฮะ รู้จักไหมโม่ โม่คืออะไร โม่ไม่รู้จักโม่ ขอคำแปลด้วยนะ โม่ไงเดี๋ยวนะ ตรงนี้ในร้านพับพาซีฟู้ดนะครับ อยู่ที่พุ่มเรียงเด็ดบอกเลยเด็ด พี่ถ่ายรูปใช่ไหมดูสินั่นคือเขาไปหาหอยหาปูหาปลาใช่ปะ ก็จะไปขับเรือเล่นก็ได้เป็นเรือแว้น เนาะขอบคุณมากจะบอกว่าพี่อยากรู้มากเลยอ่ะเขาปูย่าอย่างเงี้ยมีหมาไหม มีตรงนี้เป็นทะเลมันมีหมาทะเลอยู่ หมาทะเลเป็นเจ้าแห่งหมาแถวนี้ ไม่ใช่เพราะว่าเราสังเกตมาหลายที่แล้ว น้ำมืด เราสังเกตมาหลายที่แล้ว โดยเฉพาะหน้าร้าน ใช่ที่ไหนปูย่าจากไม่มีย่าหมาไม่เคยมาขี้เลยนะพอมีย่าปุ๊บหมามาขี้ทันทีแล้วก็เลยอ่ะไม่หมามาขี้นะมีที่ไหนก็ชิมๆได้นะจ๊ะแต่ว่าเราไม่ไปเพราะว่าเรานอนเราจะกินเราก็ปล่อยให้ มาห่วงกินอย่างเดียวใช่ไหม ใช่เราก็ปล่อยให้ผู้ใหญ่เขาสั่งไปเราไปถึงเราก็ไปนั่งกินอย่างเดียว นี่เป็นตาลอยแก้วรีวิวหน่อยครับ เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ นี่เป็นเนื้อ แล้วก็ ให้รีวิวไม่ได้ให้กินยั่วคนดูได้กินไหมคนดูได้กินไหมรสเป็นไงบ้าง มันไม่หวานมากอ่ะแต่ว่าลองชิมดูว่าเนื้อก็อร่อยเนื้อลูกตาล This cut is fresh. นี่เขาเรียกว่าหอยอะไรไปนะคะ วันนี้หอยขาวหมดเหลือหอยอะไรอ่ะ หอยมันหน้าตาเหมือนกันหอยอันนี้เป็นหอยอะไรนะคะหอยไฟไหม้ หอยไฟไหม้เหมือนโปรไฟไหม้ไหม ต้องเรียกว่าดับเพลิงมาอยู่ใกล้ๆเพราะว่าเป็นหอยไฟไหม้แต่ว่าคล้ายๆกันแต่ตัวมันจะใหญ่กว่าใช่ไหมคะ ตัวมันจะขาว ตัวมันจะ หอมมากเลยได้กลิ่นไหมฮะได้กลิ่นกันไหมครับ เขาผัดมันโอ้ย โทษนะคะหอยเต็ม นี่เป็นวิธีกินที่ถูกต้อง กินที่ถูกต้องแล้วก็ตามมากับตามมาดึงหน้าด้วย